วยซ้ำสองบูปฏิเสธเสียงแข็งปมมือที่3สั่นต้นหอมงานเข้ารอบ2ปอทจ่อเอาผิดเหตุโชว์วิวเน็ตไอดอลและพิตตี้สุดเซ็กซี่ชื่อดังบูจิรารัตน์ชานันโทโพสต์ปฏิเสธข้อหามือที่3ในเฟซบุ๊กส่วนตัวเหตุทำเรือลักของต้นหอมสกุลตลาเทียนไพโรจน์และสันประชากรปียสกุลแก้วลมไม่เป็นท่าแถมซวยซ้ำสองเมื่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจ่อเอาผิดหากมีการเชิญชวนเข้ากลุ่ม VIP โชว์ว่าวิวจริงตามที่มีคนกล่าวอ้างซึ่งสาวบูก็ได้โพสต์ลงใน Facebook ซึ่งเธอบอกว่าการที่มากล่าวหาคนอื่นโดยไม่มีหลักฐานอะไรเลยมันไม่ใช่การที่บูไม่ได้ออกมาตอบโต้ไม่ใช่ว่ายอมรับนะคะแค่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงจะปล่อยผ่านไม่ได้อยากเป็นกระแสอะไรทั้งนั้นเฉยมากอยู่ด้วยตัวเองได้ค่ะแต่พอบูนิ่งไม่พูดอะไรกลายเป็นยอมรับผิดทั้งที่เป็นเรื่องจริงใครรู้บ้างบางคนคุกคามรุกรานล้ำเส้นในชีวิตมากตอนนี้มีผลกระทบกับชีวิตมากทั้งงานครอบครัวจิตใจพังไปหมดพอใจแล้วใช่ไหมเรื่องมือที่3บอกตรงนี้เลยนะคะว่ามันไม่ใช่ความจริงแน่นอนบูกับพี่ซันรู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยเรียนที่อยู่อุดรคุยกันบ้างไม่เคยเกินเลยถามหน่อยถ้าบูคือมือที่3มันจะไม่มีหลักฐานอะไรเลยเหรอผู้หญิงจับได้ว่าแฟนนอกใจจะนิ่งเหรอเห็นที่พูดกันนี่ลมปากทั้งนั้นถ้าจะสร้างเรื่องโยงให้บูผิดขอให้หยุดเถอะถ้าอยากให้เป็นกระแสทำขึ้นมาเองอย่าใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือแฮชแท็กเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะซึ่งสาวบูก็ปฏิเสธเสียงแข็งปมมือที่3สั่นต้นหอมก็เป็นอภิมหากาพย์ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเน็ตไอดอลและพิตตี้สาวชื่อดังบูถูกกล่าวหาว่าเป็นเรื่องมือที่3ทำรักของต้นหอมและสันพังแบบไม่เป็นท่าโดยสาวบูโพสต์ข้อความยาวเหยียดรวมถึงยืนยันหนักเสียงแข็งว่าไม่ได้เป็นมือที่3อย่างแน่นอนในระหว่างมีการเผยออกมาอีกระลอกว่าบูและสันควงกันไปซื้อรถส่วนฝั่งมะตูมเตชินพลอยเพชรรุ่นน้องคนสนิทของสาวต้นหอมแฉออกรายการที่ตนนั่งอ่านข่าวเพราะไม่อยากโกหกคนอื่นยอมรับว่าเป็นคนช่วยเคลียร์รักสามเศร้าต้นหอมสันบูจริงส่วนตัวรู้จักกับบูในฐานะรุ่นน้องแต่ตนอยากเปิดโอกาสให้ฝ่ายชายได้พูดก่อนโดยในวันนี้วันที่4กรกฎาคม62หนุ่มซันจะออกมาเคลียร์ถึงประเด็นร้อนที่ทีมงาน True ID จะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งและจากประเด็นถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่3นี่เองทำให้สาวบูซวยซ้ำสองมีกระแสอ้างว่าบูมีพฤติกรรมไร้สดเชิญชวนให้เข้ากลุ่มรายลับเพื่อโชว์เรือนร่างว่าบิวและมีการเก็บเงินเพื่อเข้ากลุ่ม VIP ซึ่งอาจจะเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์แก้ไขพุทธศักราช2560มาตรา14วรรค4นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้เป็นเหตุให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเริ่มมีการตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงว่ามีความผิดจริงหรือไม่อย่างไร